ข้าไม่ใช่ฮองเฮาผู้มีคุณธรรมไม่เคยหานางสนมให้เซินเชเวียสักคนและไม่เคยให้กำเนิดโอรสแก่เขาดังนั้นยามแก่ใกล้ตายเขาจับมือข้าแล้วหัวเราะเจ้าช่างเอาแต่ใจถ้าชาติหน้ามีจริงข้าจะไม่แต่งกับเจ้าแล้วข้าไม่ถือสาคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นเลยเถียงว่างั้นข้าก็ไม่แต่งกับเจ้าแต่พอลืมตาอีกครั้งข้ากลับมาวันที่เซินเชเวียเลือกชายาฮองเฮาเร่งเขาเจ้าถูกใจใครก็ส่งอยู่อี้หยกให้นางเถอะเซินเชเวียเดินมาหาข้าจริงๆข้ายิ้มเยาะว่าเขาปากไม่ตรงกับใจแล้วแซงยื่นมือออกไปแต่เสี้ยวต่อมาเขาเดินผ่านข้าไปแล้วยื่นอยู่อี้หยกให้คนด้านหลังบุตรีที่สื่อผู้ขึ้นชื่อว่าอ่อนโยนที่สุดมือที่ข้ายื่นออกไปค้างกลางอากาศรอยยิ้มตรงมุมปากก็แข็งค้างคุณหนูตระกูลซ่งด้านหลังก็มองอยู่อี้หยกตรงหน้าอย่างตะลึงไม่อยากเชื่ออย่าหัวเราะแม้แต่เขาเองแขกโดยรอบเห็นเช่นนั้นต่างตกใจกันหมดก็ไม่ใช่เพราะอื่นเพราะข้าชูหลิงเหยากับเซินเชเวียเป็นคู่กัดคู่รักที่ทั้งเมืองหลวงรู้จักการเลือกชายารัชทายาทครั้งนี้แม้จะเรียกคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์มาร่วมแต่ทุกคนรู้ดีว่าเป็นเพียงพิธีเท่านั้นคนที่เซินเชเวียต้องเลือกคือข้าและต้องเป็นข้าเท่านั้นเขาเคยประกาศว่าข้ากับหลิงเหยาโตมาด้วยกันนางเคยสัญญาว่าจะแต่งกับข้านางจึงสมควรเป็นชายารัชทายาทของข้ารัชทายาทพูดถึงเพียงนั้นเหล่าตระกูลใหญ่จึงไม่กล้าหมายปองข้าอีกทุกคนพูดว่าข้าจะแต่งเข้าตำหนักบูรพาเป็นเพียงเรื่องช้าหรือเร็วในชาติที่แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงเซินเชเวียไม่คิดนานยัดอยู่อี้หยกแทนตำแหน่งชายาใส่มือข้าไว้แล้วโยนถุงหอมของชายารองทิ้งไปในใจข้ามีแค่หลิงเหยาคนเดียวข้าจะแต่งกับหลิงเหยาแค่คนเดียวในเมื่อเป็นเช่นนี้ถุงหอมนี้ก็ไร้ประโยชน์ผู้จบยังหันมาขอความดีความชอบกับข้าหลิงเหยาข้าทำดีไหมข้าเห็นท่าทางซื่อๆของเขาแล้วดีใจแต่แซงเชิดหน้าฮึดถือว่ารู้ความไม่อย่างนั้นต่อให้เจ้าบังคับมอบอยู่อี้หยกข้าก็ไม่มีวันรับความดื้อและขี้หึงเช่นนี้ทำให้ฮองเฮาสายหน้าไม่หยุดแต่เซินเชเวียรักข้าจากใจจริงและทุกคนก็มองคนแม่นข้าไม่ใช่หญิงอ่อนหวานจริงๆตั้งแต่เป็นภรรยาผูกผมกับเซินเชเวียจนได้เป็นฮองเฮาแห่งใต้ล่าข้าไม่เคยหาสนมให้เขาแม้สักครึ่งคนและไม่เคยให้กำเนิดลูกหลานแก่เขาขุนนางทั้งราชสำนักจึงด่าข้าว่าเป็นฮองเฮาปีศาจขี้หึงทำให้บ้านเมืองวุ่นวายจนถึงปีที่5ข้าพบไทเฮาส่งหญิงงามหลายคนเข้าห้องเซินเชเวียเขาถูกตื้อจนมึนเห็นข้าก็หล่นลานข้าไม่พูดสักครึ่งคำปิดประตูลงรอเขารีบตามมาบนโต๊ะก็มีหนังสือยารออยู่แล้วข้าพูดตรงๆว่าข้ามีลูกไม่ได้ถ้าเจ้าต้องการก็ปลดข้าเสียเราแยกทางกันข้าไม่เป็นภรรยาเจ้าแล้วแน่นอนข้าก็จะไม่ห้ามเจ้าเลือกสนมหรือรับอนุอีกครั้งนั้นเซินเชเวียโกรธจนคลุ้มคลั่งเขาฉีกหนังสืออย่าแล้วทะเลาะกับไทเฮาครั้งใหญ่ทั้งยังจับมือข้ากลางท้องพระโรงตะโกนใส่พวกหัวดื้อเหล่านั้นฮองเฮาปีศาจอะไรกันก็แค่ไม่มีลูกในสายเลือดเจิ้นกับหลิงเหยารับเลี้ยงเด็กจากราชวงศ์ไว้หลายคนแล้วไม่ได้หรือพวกเจ้าไม่เข้าใจหรือไงวันนั้นข้าหันมองเขาเห็นท่าทางที่เขาเถียงแทนข้าอย่างเดือดดาลน้ำตาก็ขึ้นในใจคิดว่าชาตินี้จะดีกับเขาไปตลอดเขากอดข้าไว้แน่นตาแดงก่ำกัดฟันขู่ข้าเคยบอกแล้วว่าชาตินี้จะมีแค่เจ้าทำไมเจ้าไม่เชื่อชูหลิงเหยาอยากแยกทางหรือฟันไปเถอะทำเอาข้าหัวเราะทั้งน้ำตาแล้วด่าว่าเจ้าโง่เขาไม่โกรธเลยกอดข้าแล้วพึมพำโง่แล้วไงเจิ้นเต็มใจเป็นคนโง่ต่อหน้าเจ้าเราทะเลาะหยอกล้อกันเช่นนี้มาหลาย10 ปีจนท้ายที่สุดตอนเขาใกล้สิ้นใจเขานึกถึงชีวิตนี้จับมือข้าไว้แล้วว่าเจ้าเอาแต่ใจเหลือเกินถ้ามีชาติหน้าข้าจะไม่แต่งกับเจ้าอีกข้าไม่ได้ใส่ใจคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นจึงเถียงเขาว่างั้นข้าก็ไม่ตามเจ้าใครจะรู้ว่าพอตื่นอีกครั้งข้ากลับมาวันที่เซินเชเวียเลือกชายาฮองเฮาเร่งว่าเจ้าถูกใจใคร
ก็ยื่นอยู่อี้หยกให้นางไปเขาเดินตรงมาหาข้าจริงๆข้าแอบดีใจหัวเราะว่าเขาปากแข็งจึงแซงยื่นมือออกไปรอรับแต่เขาเดินเฉียดข้าไปยื่นอยู่อี้หยกขาวไปด้านหลังข้าให้หญิงที่ทั้งเมืองหลวงล้วนรู้ว่าอ่อนโยนและดีงามที่สุดฮองเฮาเป็นคนแรกที่ได้สติถามด้วยความยินดีปนแปลกใจเจ้าลูกคนนี้แต่ก่อนมิใช่เอ่ยถึงหลิงเหยาทุกวันหรืออยู่อี้หยกนี้มิใช่เรื่องล้อเล่นจะมอบให้อวินหุ้ยจริงหรือนางย่อมดีใจในสายตานางข้าเอาแต่ใจเกินไปไม่รู้จักใจกว้างไม่เคยเป็นตัวเลือกชายารัชทายาทในใจนางกลับกันคุณหนูซ่งอวินหุ้ยมีชื่อเสียงว่าอ่อนโยนมีคุณธรรมทั้งเมืองหลวงต่างชมเชยหากคนเช่นนี้เป็นชายาคอยช่วยเซินเชเวียทุกฝ่ายย่อมพอใจก่อนหน้านี้เซินเชเวียดึงดันจะแต่งกับข้าพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้จึงจำต้องยอมรับใครจะคิดว่าวันนี้กลับมีเรื่องดีเกินคาดโอรสของนางคงคิดได้แล้วจริงๆเมื่อคำถามนี้ถูกโยนออกมาทั้งงานก็เงียบลงข้าดื้อรั้นยืนหลังตรงเงียบฟังลมเย็นพัดผ่านสุดท้ายก็ได้ยินเซินเชเวียตอบหนักแน่นหลิงเหยาเอาแต่ใจดื้อรั้นชอบเอาชนะแม้ลูกจะรักนางแต่นางไม่เหมาะกับฐานะชายารัชทายาทแต่คุณหนูซ่งมีชื่อเสียงดีใจกว้างอ่อนโยนเป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุดฮองเฮาฟังแล้วยิ้มถามเจ้ายังไม่เคยให้หลิงเหยาเป็นชายาจะรู้ได้อย่างไรว่านางไม่เหมาะผิดแล้วเซินเชวิรู้เพราะทันทีที่เขาพูดเช่นนี้ข้าก็เข้าใจว่าเขาก็กลับมาเกิดใหม่ชาติที่แล้วข้าไม่เพียงเป็นชายาของเขายังเคยเป็นฮองเฮาของเขาแต่คำตัดสินที่เขาให้ข้าคือเจ้าเอาแต่ใจเกินไปถ้ามีชาติหน้าข้าจะไม่แต่งกับเจ้าอีกดังนั้นนั่นไม่ใช่คำล้อเล่นเขาเสียใจภายหลังจริงๆข้ากัดปากไม่ให้ส่งเสียงเหมือนชาติที่แล้วที่แบกรับคำคอนหามากมายก็ยังไม่ยอมทิ้งเซินเชเวียแต่เซินเชวี่กลับทิ้งข้าก่อนแล้วริมฝีปากที่ถูกกัดแตกจนเลือดซึมเลือดแต้มเป็นจุดข้าพลันนึกถึงยามแก่ชราเซินเชเวียพูดน้อยลงมากมักเหม่อมองเหล่าเชื้อพระวงศ์และมักปิดปากเงียบตรวจบันทึกในหอประวัติศาสตร์ชีวิตนี้เขานับเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมรวบรวมคนเก่งเอื้ออาทรประชาชนข้อบกพร่องเดียวคือปกป้องข้าฮองเฮาขี้หึงผู้เห็นแก่ตัวคนนี้จนตำแหน่งรัชทายาทว่างเปล่าต้องรับโอรสเชื้อพระวงศ์ขึ้นครองราชย์แม้โอรสบุญธรรมจะถูกฆ่าสั่งสอนจนปราดเปรื่องแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่เลือดเนื้อของเขาในกองบันทึกความดีงามนั้นจึงมีคำว่าไร้ทายาทแท้จริงเพิ่มมาเมื่อได้เกิดใหม่อีกครั้งเขาคงอยากลบจุดด่างพร้อยนี้ใช่ไหมแต่ถ้าชายาคืออวินหุ้ยแล้วหลิงเหยาเล่าน้ำเสียงฮองเฮาลังเลนึกถึงหลายปีที่เซินเชเวียสนิทกับข้าจนไม่มีใครในเมืองหลวงกล้ามาสู่ขอหากวันนี้เขายกตำแหน่งชายาให้ผู้อื่นไม่แต่งกับข้าแล้วจะอธิบายกับตระกูลชูอย่างไรจะว่าอย่างไรนี่มิใช่ถ่วงชีวิตข้าไปครึ่งหนึ่งหรือด้านหลังมีเสียงฝีเท้าเซินเชเวียเดินกลับมาข้าเห็นเขาเดินไปหยุดข้างถาดของขันทีหยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันกลับมานับจากเกิดใหม่นี่คือครั้งแรกที่เราเผชิญหน้ากันเขาจ้องข้าคงแปลกใจนิสัยข้าตอนนี้ที่ไม่โวยวายกลางงานเพียงเพราะเขายกอยู่อี้ให้คนอื่นข้ามองเขาถุงหอมในมือเขาทิ่มแทงตาตามมาด้วยความขมขื่นและโกรธแค้นในใจข้าเข้าใจว่าเซินเชเวียเสียใจภายหลังและอยากแต่งคนอื่นเป็นชายาแต่ไม่คิดว่าเขาจะดูหมิ่นข้าถึงเพียงนี้ถึงกับอยากให้ข้าเป็นอนุเหมือนถูกความโกรธของข้าบาดใจเขากำถุงหอมนั้นไว้แล้วปลอบอย่างรู้สึกผิดเรื่องวันนี้เดี๋ยวข้าจะอธิบายกับเจ้าถุงหอมนี้เป็นของราชสำนักฝ่าบาทข้าข่มกลั้นสุดกำลังเข้าใจในที่เขาพูดอย่างชัดเจนเขาคิดอาศัยอำนาจราชวงศ์บีบให้ข้ายอมจำนนรับของชิ้นนี้ไว้ในสายตาเขาคงคิดว่าข้ายังเป็นเด็กสาวอายุ16
ที่ไม่รู้จักโลกแม้จะเอาแต่ใจอารมณ์ร้อนต่อให้โกรธที่เขาไม่มอบอยู่อี้ให้ข้าแต่เมื่อคิดถึงหน้าตาของตระกูลข้าก็จำต้องรับถุงหอมที่เขายื่นมาเขาคิดจะตัดสินก่อนแล้วค่อยบอกทีหลังแต่งคนอื่นเป็นชายารัชทายาทก่อนแล้วรับข้าเป็นชายารองของตำหนักบูรพาจากนั้นค่อยหลอกข้าทีละน้อยเพราะข้าในวัยนั้นรักเขาลึกซึ้งย่อมเข้าใจความลำบากและให้อภัยเขาแต่เขาคิดผิดเขาไม่ใช่เขาคนเดิมและข้าก็ไม่ใช่ข้าคนเดิมหลังกลืนหนกลิ้นคาวเลือดในปากข้าก็ก้าวออกไปตอนเขาเหม่อคุกเข่าคารวะอย่างถูกธรรมเนียมฝ่าบาททรงเลือกชายาที่ถูกพระทัยแล้วนับเป็นคู่ครองงดงามหม่อมฉันขอแสดงความยินดีกับฝ่าบาทขอให้ฝ่าบาทกับพระชายารักใคร่กลมเกลียวลูกหลานเต็มเรือนรักลึกซึ้งจริงใจอยู่คู่กันจนแก่เฒ่าทุกถ้อยคำหนักแน่นชัดเจนไม่คลุมเครือในเวลาเดียวกันก็ปัดข่าวลือทั้งหมดที่เคยพัวพันข้าและตัดรักใสซื่อในอดีตจนขาดสะบั้นหลิงเหยาเจ้าหมายความว่าอย่างไรเซินเชเวียไม่คิดว่าข้าจะพูดเช่นนี้ถุงหอมในมือเขาค้างกลางอากาศส่วนฮองเฮาขมวดคิ้วในฐานะประมุขวังหลังมารดาแห่งแผ่นดินนางผ่านโลกมามากย่อมรู้ว่าทำไมข้าถึงพูดอย่างเย็นชาเพียงแต่นางสงสัยทว่าใบหน้ายังเมตตาเหมือนเดิมเด็กคนนี้พูดอะไรกันเจ้ากับอาเชวีสนิทกันที่สุดมิใช่หรือเหตุใดจึงพูดจาห่างเหินเช่นนั้นนางรู้ว่าข้ารักเซินเชเวียมากเพียงใดจึงสงสัยว่าข้าเพียงเพราะเขาเลือกคนอื่นเป็นชายาก็จะไม่ยอมเป็นแม้แต่ชายารองจริงหรือไม่สนเซินเชเวียแล้วหรือจะตัดขาดหมดสิ้นจริงหรือข้าฟังแล้วลดมือลงมองอิฐเขียวใต้เท้าแล้วพูดเพราะหม่อมฉันกับฝาบาทมีมิตรภาพลึกซึ้งดุจพี่น้องเมื่อพี่ชายได้คู่ครองที่ดีน้องสาวอย่างหม่อมฉันย่อมต้องรู้กาลเทศะพี่น้องหรือพี่น้องอะไรกันเรานับเป็นพี่น้องตั้งแต่เมื่อไหร่เซินเชเวียโลลานทันทีฟังคำข้าด้วยความไม่อยากเชื่อเกือบไปแล้วเขาคงยัดถุงหอมใส่มือข้าแต่ตอนนี้ข้ากลับผลักความสัมพันธ์เราไปเป็นพี่น้องของในมือเขาจะยื่นออกมาได้อย่างไรเสด็จแม่เขาได้สติเร็วมากรีบหันไปบอกฮองเฮาหลิงเหยาคงโกรธลูกอีกแล้วผู้ประชดเท่านั้นอย่าถือเป็นจริงลูกยังต้องเลือกชายารองตำหนักบูรพาลูกตัดสินใจไว้แล้วคนที่จะเป็นชายารองหม่อมฉันไม่ได้พูดด้วยอารมณ์เขายังพูดไม่ทันจบข้าก็ตัดบทต่อทันทีเงยหน้าขึ้นสบตาเซินเชเวียพอดีอาจเพราะแววตาข้าตายด้านเกินไปหรือท่าทางที่ข้ามองเขาคุ้นเกินไปเขาจึงสะดุ้งนั้นไม่ใช่สายตาของชูหลิงเหยาอายุ16ลางร้ายถาโถมเข้ามาพร้อมความเป็นไปได้ที่แทบเป็นไปไม่ได้เซินเชเวียพลันหวาดกลัวที่เขากล้าทำเช่นนี้วันนี้ก็เพราะอาศัยว่าข้ายังเด็กเป็นช่วงที่รักเขามากที่สุดดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่าต่อให้ข้าโกรธข้าก็ไม่มีวันไม่เอาเขาจริงๆถึงตอนนั้นแม้ข้าจะเป็นเพียงหลิงตี้เขาก็ไม่มีวันทอดทิ้งข้าแค่ชดเชยให้ข้าดีๆเราก็ยังเป็นเหมือนชาติที่แล้วได้อาจสุขกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาไม่กล้าคิดคือข้าตรงหน้าเขาไม่ใช่เด็กอายุ16แต่เป็นข้าอายุ60ชูหลิงเหยาวัย60รักชัดเกลียดชัดไม่ยอมให้ใครชักจูงเมื่อกัดฟันเลือกทางแล้วก็ไม่มีวันหันกลับเมื่อถูกทรยศก็ไม่มีวันให้อภัยเซินเชวี่วัยชราอาจพูดเล่นได้แต่ชูหลิงเหยาวัย60ไม่เคยล้อเล่นวันก่อนเราพูดอะไรกันนะเจ้าเอาแต่ใจเหลือเกินถ้ามีชาติหน้าข้าจะไม่แต่งกับเจ้าอีกงั้นข้าก็ไม่ตามเจ้าเหมือนกันดังนั้นถ้าเขาเสียใจจนไม่อยากแต่งกับข้าก็จะไม่ตามเขาเด็ดขาดคำทำนายแห่งชะตาข้ามกาลเวลาย้อนปรากฏในใจเซินเชเวียอีกครั้งเขาสั่นต่อจากนี้ฝ่าบาทหลายปีมานี้ทรงดูแลหม่อมฉันดั่งน้องสาวหม่อมฉันซาบซึ้งยิ่งบัดนี้ฝ่าบาทได้คู่ครองดีหม่อมฉันในฐานะน้องสาวย่อมต้องยินดีเป็นคนแรกข้ากำลังจะพูดต่อ
เซินเชเวียกำถุงหอมแน่นเหมือนจะขัดขวางบางอย่างบ้าคลั่งรีบก้าวมาหาข้าคิดจะยัดใส่มือข้าแต่น่าเสียดายช้าไปก้าวหนึ่งข้าแซงเขินเหมือนหญิงสาวแรกมีรักอ่อนเอียงน้อยว่านับเป็นมงคล2 ชั้นจริงๆในจวนหม่อมฉันได้มั่นหมายคู่ครองให้หม่อมฉันไว้นานแล้วอีกไม่กี่วันก็จะเข้าพิธีการคัดเลือกครั้งนี้หม่อมฉันเพียงซุกซนอยากมาดูความคึกคักข้าเงยหน้าฝืนยิ้มจ้องหน้าเซินเชเวียที่ซีดเผือดพูดเสียงอ่อนองค์รัชทายาทคงไม่ถือโทษน้องสาวใช่ไหมเพคะถุงหอมที่เขาจะยัดใส่มือข้าสุดท้ายเพราะสายตาเย็นชาของข้าจึงร่วงลงโคลนเปื้อนฝุ่นดินดูสิโลกนี้ก็เป็นเช่นนี้ไร้เหตุผลและดื้อด้านบางเรื่องเมื่อทำแล้วก็ย้อนกลับไม่ได้บางคำพูดเมื่อเอ่ยแล้วก็เสียใจทีหลังไม่ได้ต่อหน้าผู้คนคำว่าพี่น้องก็ตัดความเป็นไปได้ทั้งหมดระหว่างข้ากับเขาชาตินี้เขามองถุงหอมใต้เท้าเงียบๆใบหน้าว่างเปล่าเหมือนไม่เคยคิดว่าเขาเพียงอยากเสี่ยงเอาเปรียบข้าแค่ครั้งเดียวแต่ข้ากลับไม่เห็นแก่เยื่อใยเก่าเลยไม่ยอมให้โอกาสเขาแม้สักนิดตัดขาดสิ้นเชิงข้างหูมีเสียงฮองเฮาถามอย่างตกใจว่าอะไรนะเขาเพิ่งได้สติกลับมาจ้องข้าเขม็งแววตาเจ็บปวดใช่แล้วเขากับข้าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแม้เคยได้ยินว่าข้ามีคู่มั่นเขาก็ยังตื่นตระหนกจนเชื่อคำโกหกของข้าหลุดปากเรียกหลิงเหยาอย่าโกหกต่อหน้าเสด็จแม่นี่เป็นโทษหนักเจ้าจะมีคู่มั่นได้อย่างไรหรือเจ้าจะเสกชายคนหนึ่งออกมาได้หรือเรื่องวันนี้ข้าจะอธิบายกับเจ้าให้ชัดถุงหอมเขาก้มลงคิดจะเสี่ยงอีกครั้งหยิบขึ้นมายัดให้ข้าโกหกต่อหน้าเจ้าแผ่นดินแล้วยังถูกจับได้ย่อมเป็นโทษตายหากข้ายังปฏิเสธถุงหอมที่ราชทายาทยื่นมาอีกผลคงเลวร้ายยากคาดนี่คืออำนาจจักรพรรดิอยู่ใกล้ฮ่องเต้เหมือนอยู่ใกล้เสือแต่ข้าไม่ได้โกหกจึงตอบเรียบฮองเฮาทรงงานมากคงลืมหม่อมฉันมีพี่ชายบุญธรรมแซ่เซียวหลิงคือคนที่หม่อมฉันถูกเลี้ยงคู่มาพ่อแม่หม่อมฉันเป็นห่วงว่าถ้าหม่อมฉันแต่งออกไปจะถูกดูแคลนจึงตั้งใจเลี้ยงเขาไว้ในจวนให้แต่งเข้าดังนั้นเซียวหลิงเดิมทีก็คือว่าที่สามีของหม่อมฉันเพียงแต่พ่อแม่ข้าไม่คิดว่าโตขึ้นแล้วข้ากับเซินเชเวียจะสาบานต่อกันจนได้เป็นชายาและฮองเฮาอย่างราบรื่นเรื่องของพี่บุญธรรมกับข้าจึงถูกกลบไว้ไม่เอ่ยถึงอีกชาติที่แล้วจึงเป็นพี่บุญธรรมที่แบกข้าออกจากเรือนส่งข้าแต่งออกไปเมื่อได้ยินว่าข้าจะแต่งให้เซินเชเวียเขาเคยถามว่าเจ้ารักเขาจริงหรือกลัวอำนาจเขาจนไม่กล้าปฏิเสธหากเป็นอย่างหลังเหยาต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟข้าก็ไม่ให้เจ้าตามเขาจึงไม่ทันเห็นสายตาลืมตัวของเขาที่แฝงความแปลกและเหนื่อยล้าเพราะพี่บุญธรรมของข้ามั่นคงเสมอไม่ว่าข้าอยากได้หรือแย่งอะไรเขาก็ยอมให้ข้าหากข้าลำบากขึ้นมานั่นยิ่งไม่ได้เพียงข้าร้องให้ฟ้องเขาโดยไม่ลังเลเขาก็พาข้าไปเอาคืนพ่อแม่เคยหยอกข้าเจ้าก็อาศัยว่าอาหลิงตามใจเจ้าไม่กลัววันหนึ่งเขาจะรำคาญเจ้าบ้างหรือไม่มีทางครั้งนั้นข้ายังไม่ทันตอบเขากลับพูดจริงจังก่อนเราจากกันเหยาจิตใจดีคนพวกนั้นก็แค่เห็นว่านางรังแกง่ายนางจะผิดอะไรได้ข้าไม่รำคาญกลัวแต่เหยาจะรำคาญข้าพี่บุญธรรมของข้าเซียวหลิงมักกลัวว่าเขาใกล้ชิดข้าเกินไปจนข้ารำคาญตอนเขาถามว่าข้ารักจริงหรือไม่เต็มใจแต่งกับเซินเชเวียหรือไม่ข้าก็เพียงก้มหน้าพูดอายพี่พูดเหลวไหลอะไรข้าต้องรักเขาจึงยอมแต่งให้เขาสิข้าคิดเพียงว่าเขาเป็นห่วงเกินไปแต่ไม่สังเกตว่าหลังได้ยินคำตอบเขาหลุบตาลงซ่อนหางตาที่แดงก่ำแล้วพูดขมขื่นงั้นก็ดีเขายิ้มอย่างฝืนเหยาชอบก็ดีที่สุดแล้วเขาแบกข้าออกจากประตูส่งข้าขึ้นเกี้ยวเจ้าสาววินาทีสุดท้ายที่วางข้าลงเขากระซิบว่าเหยาหากวันใดเขารังแกเจ้าก็มาหาพี่จะเอาคืนให้เจ้านั่นเป็นครั้งแรกที่เขายอมเป็นที่ของข้า
แต่ก่อนเขามักหลีกเลี่ยงไม่เอ่ยถึงจนตอนแรกข้าคิดว่าเขาไม่ชอบข้าไม่ยอมเป็นที่ชายข้าเสียอีกแต่พี่ชาติที่แล้วเซินเชเวียไม่ได้ทรยศข้าเขาทรยศข้าในชาตินี้ต่างหากเมื่อได้ยินชื่อเซียวหลิงยาวเหยียดรอบด้านก็เงียบสนิทแม้แต่ฮองเฮาก็เม้มปากสุดท้ายถอนหายใจที่แท้เป็นเขาเหตุใดเปิ่นกงจึงลืมเซียวหลิงไปได้เขาออกศึก3 ปีวันนี้เพิ่งชนะศึกกลับเมืองหลวงก็คือเขานั่นเองที่จากไป3 ปีทำให้ความสัมพันธ์ข้ากับเซินเชเวียใกล้ชิดขึ้นไม่คิดเลยว่าจะมีอดีตเช่นนี้ซ่อนอยู่เช่นนี้เองฮองเฮาถอนใจโล่งมอกเต็มที่เพราะเช่นนี้เซินเชเวียก็ไม่นับว่าทำลายชีวิตข้าและไม่ถือว่าล่วงเกินตระกูลชูใบหน้านางเมตตาเช่นนี้ก็ดีมากอย่างที่เจ้าว่าอาเชวีกับเจ้าเหมือนพี่น้องแท้ๆวันนี้เจ้าสุกซนเกินไปถึงกับปะปนเข้ามาในกลุ่มหญิงงามช่างดื้อจริงๆแต่เห็นแก่ตระกูลชูที่พักดีมาหลายรุ่นหลิงเหยาห้ามีครั้งหน้าอีกข้ากลัวจนใจหล่นในที่สุดก็ลงเอยเรียบร้อยรีบคุกเข่าขอพระทัยหม่อมฉันรับผิดแล้วมีเพียงเซินเชเวียเขาถามฮองเฮาด้วยความไม่อยากเชื่อเสด็จแม่ท่านก็รู้อยู่ชัดๆลูกกับหลิงเหยาไม่ใช่พี่น้องอะไรทั้งนั้นอาเชวีฮองเฮาขึ้นเสียงสีหน้าไม่เปลี่ยนแต่น้ำเสียงแฝงคำเตือนเจ้าจะทำอะไรมิใช่เลือกชายารัชทายาทและจะเลือกชายารองแล้วหรือยังไม่ถอยไปอีกนี่คือสิ่งที่เจ้าเลือกเองเป็นรัชทายาทของแผ่นดินหรือเจ้าไม่รู้ว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนางทั้งโกรธทั้งผิดหวังแม้นางไม่เห็นด้วยที่เซินเชเวียเลือกข้าเป็นชายาแต่หากเขาหลงรักข้าจริงนางก็ไม่ขัดขวางแต่เซินเชเวียไม่ใช่เลือกข้าหรอกหรือในเมื่อเขาตัดสินใจเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดแล้วตอนนี้ทำท่าเสียใจภายหลังจะให้ใครดูใบหน้างามดั่งหยกของเซินเชเวียซีดขาวทันทีใช่กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำเขาตัดสินใจทิ้งข้าเลือกคนอื่นไปแล้วจึงไม่มีทางให้เสียใจภายหลังอีกเขาเงียบแล้วนึกถึงเซียวหลิงชาติที่แล้วเขาชื่นชมแม่ทัพผู้นั้นมากเพราะในฐานะพี่ชายของฮองเฮาเขาไม่แต่งงานตลอดชีวิตประจำการอยู่นอกด่านแม้บางครั้งมีฎีกาขอกลับเมืองหลวงก็เพียงแนบจดหมายครอบครัวสั้นๆเขาเคยถามว่าจดหมายเขียนอะไรข้าหัวเราะตอบว่าพี่เป็นห่วงเจ้าถามว่าข้าสบายดีหรือไม่เท่านั้นวันนั้นเขาฟังแล้วยังชมว่าเซียวชิงพักดีจริงแค่ทื่อไปหน่อยแต่มาดูตอนนี้ชาตินี้เขาไม่แต่งงานเพราะไม่สนใจรักใคร่จริงหรือเพราะแต่งกับคนในใจไม่ได้จดหมายบางๆนั้นคือจดหมายครอบครัวหรือคือกลอนรักกันแน่สีหน้าเซินเชเวียไม่เคยย่ำแย่ถึงเพียงนี้ตอนนี้เขาจึงรู้ตัวเมื่อครู่นี้เองวินาทีที่เขายื่นอยู่อี้หยกออกไปเขาก็ผลักข้าไปให้ชายอีกคนที่อดกลั้นความปรารถนามาหลายปีและในเวลานี้การคัดเลือกจบลงนางกำนันเข้ามารายงานเหนียงเหนียงแม่ทัพช้างเซิ่งมาถึงหน้าตำหนักบอกว่ามารับคุณหนูชูกลับจวนเจ้ากะนอกตำหนักเฟิ่งหลวนมีเสียงเกราะเหล็กเสียดสีกันประตูถูกผลักเปิดชายร่างสูงตรงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแววตาหนักแน่นแน่วแน่ซ่อนร่องรอยลบไม่ออกเขาเงยหน้ามาเห็นข้าอยู่ในกลุ่มหญิงงามร่างกายผอมลงเอียงตัวเล็กน้อยลมสาดพัดผ่านสีตาสบกันข้ารู้สึกแสบตาน้ำตาที่กลั้นมาครึ่งวันสุดท้ายก็ไหลข้าสะอื้นเบาๆที่ทุกอย่างเหมือนไม่เคยเปลี่ยนผ่านมา2 ชาติข้าก็ยังเป็นเหยาๆคนนั้นที่พอถูกรังแกก็ร้องให้ฟ้องเขาเสียงฮองเฮาแฝงหยอกล้อที่แท้เซียวชิงก็มาถึงวันนี้หลิงเหยาซุกซนถึงกับเข้ามาเล่นปะปนในกลุ่มหญิงงามพอดีอาเชวี่เลือกชายาได้แล้วนางจึงออกมาแสดงความยินดีเปิ่นกงก็เพิ่งรู้ว่าพวกเจ้ามั่นหมายกันไว้แล้วนับเป็นมงคล2 ชั้นจริงๆชายเย็นชางเงียบขรึมแทบเข่าอ่อนนั่นคือความยินดีที่รีบมาทั้งคืนแล้วยังไม่สายเขาคารวะอย่างลนลานมือสั่นเบาๆสุดท้ายวางลงบนไหล่ข้าอย่างระมัดระวังแล้วหันมองฮองเฮากับเซินเชเวียเสียงยังสั่นขอพระทัยเหนียงกระหม่อมมาวันนี้
เพื่อรับภรรยาที่ยังไม่เข้าพิธีกลับจวนแต่ชาติที่แล้วไม่ใช่เช่นนี้เขาเห็นอยู่อี้หยกที่เซินเชเวียยัดใส่มือข้าไปแล้วแม่ทัพหนุ่มผู้เด็ดขาดในสนามรบวินาทีนั้นแทบเสียสติใบหน้าซีดราวเท่าถ่านเป็นเช่นนี้เขาบอกว่าได้รับบาดเจ็บภายในหนักนอกด่านต้องพักฟื้นจนก่อนข้าแต่งออกไปก็ไม่ยอมให้ข้าพบหน้าเลยพบกันอีกครั้งคือวันแต่งงานของข้าเขาผอมลงมากเห็นข้าแต่งชุดเจ้าสาวสวมมงกุฎหงส์ยิ้มเรียกเขาว่าพี่เขาเม้มปากฝืนยิ้มทื่อๆก้มลงแบกข้าขึ้นหลังทางนั้นไม่สั้นไม่ยาวแต่ทุกก้าวของเขามั่นคงและเชื่องช้ามากราวกับใต้เท้าเป็นภูเขาดาบทะเลเพลิงน้ำเสียงข้ายังเป็นห่วงอาการป่วยของเขาถามว่าแผลของพี่หายหรือยังข้าฟังพ่อแม่ไม่รบกวนที่พักฟื้นแต่ข้าส่งยาให้พี่ตั้งมากเขาหยุดเดินเกี้ยวเจ้าสาวสีแดงสดอยู่ตรงหน้าข้ามองไม่เห็นหน้าเขาจึงได้ยินเพียงเขาพูดเลือดท่วมทั้งใจนับว่าเป็นวาสนาที่ไม่มีวันหายในรถม้าข้ายังมึนกับคำว่าภรรยาจ้องคนข้างกายอย่างงงงันเซี่ยวหลิงผู้สุขุมมีระเบียบเสมอข้าพูดเบาๆที่เขาตอบข้าทำให้พี่เดือดร้อนหรือเปล่าข้าไม่คิดว่าหลังเกิดใหม่เซินเชเวียจะสำนึกแต่ไม่ยอมปล่อยข้าให้ต่างคนต่างอยู่กลับจะให้ข้าเป็นชายารองรัชทายาทยังคิดจะขังชีวิตข้าไว้อีกครึ่งชาติไม่มีทางเลือกข้าจึงต้องยกเรื่องมั่นออกมาเหตุผลแรกคือเรื่องนี้เหตุผลที่สองคือข้ารู้อยู่ในใจไม่มีคนในใจไม่แต่งงานทั้งชีวิตข้าพูดเช่นนี้คงไม่ทำให้เขาเสียคู่ครองแค่แสดงละครเท่านั้นข้ารีบอธิบายพอเรื่องนี้ผ่านไปเราก็หย่ากันถึงตอนนั้นเซินเชเวียเป็นรัชทายาทคงไม่แต่งกับหญิงที่เคยหย่าแล้วเพราะเขาใส่ใจชื่อเสียงผู้ทรงธรรมที่สุดข้าพูดต่อข้าไม่รู้ทำไมเขาดูหมิ่นข้าเช่นนี้แต่คำพูดวันนี้เข้าหูฮองเฮาแล้วก็ไม่มีทางถอยดังนั้นพี่เป็นข้าที่ลากพี่เข้ามาเสียงข้าขาดหายไปทันทีเพราะเซียวหลิงก้มหน้าลงมาจูบปิดริมฝีปากข้าความรู้สึกที่อดกลั้นมาหลายปีสมบัติที่เกือบถูกผู้อื่นแย่งไปแล้วได้คืนความรักล้นใจจึงถาโถมออกมาข้าเบิกตากว้างอย่างไม่อยากเชื่อเขาประคองใบหน้าข้าอย่างระวังเช็ดน้ำตาตรงหางตาให้แล้วพูดอย่างข่มกลั้นข้าที่ผ่านมากลัวทำเจ้าแตกตื่นเอาแต่คิดว่าต้องมีความชอบมากแค่ไหนเจ้าถึงไม่ถูกรังแกแต่ยาวๆแค่เกือบเท่านั้นอีกนิดเดียวเจ้าก็ถูกคนอื่นแย่งไปแล้วข้ารอดตายมาได้เจ้ากลับคืนมาแต่เจ้ากลับคิดจะแค่แสดงละครกับข้าปลายนิ้วเขาลูบคิ้วตาข้าพูดทีละคำอย่างดูดันฝันไปเถอะตึกรถม้าสั่นไหวโยกไปมาไม่รู้หัวใจใครเต้นดังรัวข้าผลักเขาออกแรงๆข้าตกตะลึงจนสับสนนั่งนิ่งจ้องเขาอยู่ที่เดิมเขาปล่อยให้ข้าจ้องเหมือนยอมรับโทษแล้วอดทนรอคมมีดที่แขวนในใจฟันลงมาเขายิ้มให้ข้าแต่เต็มไปด้วยความขมขื่นราวกับความกล้าบ้าบิ่นเมื่อครู่เป็นข้าที่ทำเสียเองเขาดูกับข้องใจไม่อยากเขาพูดเหยาๆไม่อยากเจ้าไม่รักข้าก็ไม่เป็นไรเห็นใจข้าเป็นญาติข้าไร้ข้าก็ไม่เสียดายแต่ไม่อยากแม่ทัพผู้เคร่งครัดก็รู้จักแงเป็นเหมือนกันข้ายอมตายก็ไม่อยากข้าอึ้งอยู่นานกว่าจะได้สติเราไหว้ฟ้าดินกันเมื่อไรเงยหน้าทั้งอายทั้งโมโหยังไม่ทันแต่งเขาก็คิดถึงหลังแต่งงานแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วแล้วสามีที่รักลึกซึ้งจากชาติก่อนกลับเสียใจภายหลังจนให้ข้าเป็นอนุน่าเจ็บกว่าหรือถูกพี่บุญธรรมที่เคารพเสมอแสดงรักลึกซึ้งอย่างดื้อดึงน่าตกใจกว่าสรุปแล้วพวกเขาบ้ากันหมดพ่อแม่ข้าก็คิดเช่นนั้นเมื่อได้ยินว่าเซินเชเวียมบอกอยู่อี้ให้ผู้อื่นตอนคัดเลือกท่านพ่อก็โกรธจัดรังแกกันเกินไปแล้วแรกเริ่มคนที่ตามตื้อหลิงเหยาคือเขา
ต้องรู้ว่าแม้แต่ฝ่าบาทก็ทรงเข้าใจว่าตระกูลฉู่ภักดีมาหลายรุ่นคิดจะถอนชื่อออกจากบัญชีคัดเลือกอยู่แล้วทำไมข้าถึงไปเล่าเพราะเซินเชเวียมาขอถึงจวนฉู่จึงขอให้พวกท่านยอมให้ข้าเข้าคัดเลือกพ่อแม่เห็นเขารักมั่นและข้ากับเขาก็รักใคร่กันจึงฝืนพยักหน้าตอนนี้ดีนักเขากลับคำเสียเองกลับคำก็ช่างเถอะตระกูลฉู่มาถึงขั้นนี้แล้วเขาไม่แต่งก็ปล่อยข้ากลับมาพวกท่านมีทางจัดการมากมายให้ข้าใช้ชีวิตราบรื่นไร้กังวลฝันกลางวันคิดถึงตรงนี้พวกท่านก็นึกถึงเซียวหลิงอ้าปากจะพูดแล้วหันมาถามข้าหลิงเหยาเรื่องนี้อาหลิงว่าอย่างไรหลังส่งข้ากลับจวนเซียวหลิงก็ถูกฝ่าบาทเรียกตัวไปมาเร็วไปเร็วข้าถึงเพิ่งรู้ตอนนี้เขาได้รับจดหมายจากพ่อแม่ว่าข้าจะเข้าคัดเลือกจึงควบม้ามาเร็วที่สุดเข้ามาถึงเมืองก่อนในสายตาท่านผู้เฒ่าทั้งสองข้าเงยหน้าอย่างสับสนตอบพ่อว่าเขาบอกว่าเขาจะแต่งกับข้าแต่เรื่องเช่นนี้ไม่ควรให้ลูกสาวอย่างข้าเป็นฝ่ายเอ่ยก่อนเขาให้ข้ารอเขาและการรอนี้ก็รอจนถึงงานเลี้ยงในวังยามค่ำจึงเลี้ยงขุนนางทั้งหลายข้าย่อมตามแม่เข้าวังด้วยระหว่างนั้นแม่เผลอทำชุดเปื้อนจึงไปเปลี่ยนนางกำนันคนหนึ่งก้าวมาข้างหน้าบ่าวจะนำทางคุณหนูเองข้าไม่ทันสงสัยแต่ยิ่งเดินทางก็ยิ่งเปลี่ยวอาศัยความทรงจำชาติก่อนที่นี่น่าจะเป็นตำหนักข้างของฮองเฮาแทบจะหันหลังกลับทันทีแต่ใต้ต้นไม้หน้าตำหนักมีคนยืนอยู่แล้วแววตาข้าเย็นลงถอยหลัง2 ก้าวพูดห่างเหินที่สุดฝ่าบาทหมายความว่าอย่างไรหม่อมฉันขอตัวก่อนเห็นข้าจะไปเขารีบก้าวเข้ามาแววตาเต็มไปด้วยเจ็บปวดไม่อย่างนั้นเล่าข้าหัวเราะเย็นฝ่าบาทมีคู่ครองดีแล้วตอนนี้ชายหญิงอยู่ลำพังในห้องเดียวคงเสียหายอย่างยิ่งเจ้าอย่าเอ่ยถึงเขาพอพูดถึงว่าที่สามีเขาก็เป็นคนทะเยอทะยานมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ไม่แต่งงานทั้งชีวิตกลับกล้าหมายปองเจ้าชาติที่แล้วถ้าข้ารู้ฝ่าบาทรู้แล้วจะทำอะไรได้ความจริงเขาไม่เคยทำอะไรเลยมิใช่หรือในฐานะขุนนางเขาภักดีต่อแผ่นดินในฐานะพี่ชายเขารู้จักยับยั้งแม้วันนี้ข้ากับเขาจะได้มาคู่กันไม่ใช่เพราะฝ่าบาททรงส่งเสริมหรือแล้วเขาจะร้อนใจทำไมทั้งหมดเขาเลือกเองทำไมตอนนี้ยังไม่พอใจอีกท่าทีเซินเฉวียอ่อนลงในที่สุดเคยเป็นสามีภรรยามาชาติหนึ่งเขาพูดเบาๆหลิงเหยาข้าขอโทษเจ้ายอมให้ข้าสักครั้งไม่ได้หรือข้ายอมรับให้เจ้าเป็นเหลียงตี้ทำให้เจ้าลำบากใจแต่ธิดาตระกูลส่งใจกว้างมีคุณธรรมนางเป็นชายาแล้วไม่มีทางปฏิบัติต่อเจ้าไม่ดียิ่งกว่านั้นยังมีข้าเจ้าเป็นเหลียงตี้แค่ในนามไม่ต่างจากชายารัชทายาทความเสียดายที่สุดในชาติก่อนของเราไม่ใช่เรื่องไม่มีลูกหรือเจ้าเองก็เคยบ่นกับข้าว่าเป็นชายาเป็นฮองเฮาเหนื่อยนักครั้งนี้ก็ให้คนอื่นทำแทนเจ้าแค่เสวยสุขก็พอหากมีลูกสักคนที่เจ้าถูกใจข้าก็จะยกให้เจ้าเลี้ยงพวกเราก็จะเหมือนเดิมคำพูดที่เซินเชเวียยังพูดไม่จบถูกฝ่ามือข้าตัดขาดเสียงดังสนั่นแต่ข้าโกรธจนถึงขีดสุดใช้แรงทั้งตัวตบลงบนหน้าเขาใส่หัวไปคนไร้ยางอายเขารู้หรือไม่ว่าตัวเองพูดอะไรแต่งภรรยารัสนมให้หญิงบริสุทธิ์คนหนึ่งเป็นภรรยาผู้รู้ใจให้กำเนิดลูกสุดท้ายให้ข้าเก็บผลประโยชน์แย่งลูกหรือเขาดูหมิ่นข้าและดูหมิ่นหญิงบริสุทธิ์อีกคนด้วยบนหน้าเซินเชเวียปรากฏรอยฝ่ามือแดงใบหน้าเอียงไปด้านหนึ่งข้ามองเขาด้วยความโกรธเหมือนเพิ่งรู้จักเจ้าจะเห็นแก่ตัวเหตุใดชาติที่แล้วไม่อยากกับข้า
เจ้าจะเห็นแก่ตัวเหตุใดชาตินี้แต่งหญิงแล้วยังจะให้ข้าเป็นอนุข้าตบหน้าเขาเซินเชเวียเจ้าเคยคำนึงถึงข้าและนางสักครึ่งส่วนไหมแต่นี่เป็นวิธีที่สมบูรณ์ทั้งสองฝ่ายเซินเชเวียเถียงกับข้าแค่ไม่รักนางเท่านั้นแต่จะไม่ทำให้นางลำบากนางอยู่ใต้เงาแม่เลี้ยงได้เป็นชายารัชทายาทเช่นนี้ยังไม่พอใจอะไรอีกหลิงหยาวเขาจับมือข้าไว้อดทนพูดถือว่ายอมให้ข้าสักครั้งก่อนนี้เจ้าเอาแต่ใจครั้งไหนข้าไม่ยอมเจ้าแม้เจ้าทั้งชีวิตไม่มีลูกข้าก็ไม่เคยรับสนมไม่ใช่หรือสุดท้ายเขาก็ยังติดใจเรื่องไม่มีลูกที่เป็นสายเลือดตัวเองแม้เด็กที่รับเลี้ยงมาจะกตัญญูและมีคุณธรรมแต่มันไม่เหมือนกันชาติที่แล้วข้าเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินเป็นกษัตริย์ผู้ปราดเปรื่องที่ประชาชนรักเชิญคนเก่งเข้าราชสำนักขยายแผ่นดินแต่กลับมีจุดด่างพร้อยเดียวจนไม่สมบูรณ์ชาตินี้ข้าต้องการให้สมบูรณ์ที่สุดผิดตรงไหนทำไมเจ้าต้องยึดติดเรื่องนี้ไม่ปล่อยนั่นคือสิ่งที่เจ้าขอข้าพลันเปล่งเสียงเขาดื้อดึงแต่ถูกข้าสะบัดออกแล้วตบเขาอีกฉาดความแสบเผ็ดร้อนทำให้เขาได้สติขึ้นบ้างเมื่อมองมาอีกครั้งในตาข้าเหลือเพียงความเย็นชาข้าเป็นชายาเป็นฮองเฮาเพราะเจ้าขอร้องข้าจะหย่าก็เป็นเจ้าที่ขอไม่ให้ข้าไปจุดด่างพร้อยที่เจ้าพูดถึงคือคำด่าที่ข้าต้องแบกมากกว่าเจ้าหลายเท่าดังนั้นข้าไม่เคยติดค้างเจ้าใช่แล้วจุดด่างของเขาก็แค่ถูกคอรหาว่าไร้ทายาทและเข้าข้างฮองเฮาผู้ขี้หึงแต่สิ่งที่ข้าแบกรับคือคำด่าว่าหญิงงามทำลายบ้านเมืองฮองเฮาปีศาจทำแผ่นดินพังทุกคำของเจ้าบอกว่าต้องยอมถอยเพื่อข้าและเจ้าเคยมองไหมว่าข้าถูกดูหมิ่นเพื่อเจ้าแค่ไหนบัดนี้เจ้ากับข้าเกิดใหม่เจ้าเสียใจไม่อยากแต่งกับข้าอีกข้าไม่โทษเจ้าเพราะการแต่งงานต้องเต็มใจทั้งชายหญิงชูหลิงเยาคนนี้จะไปฝืนใจใครได้หรือแต่เซินเชเวียสิ่งที่เจ้าไม่ควรทำที่สุดคือดูหมิ่นข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าข้าไม่เป็นอนุและจะไม่รับอนุให้สามีข้าให้ข้ากับหญิงผู้บริสุทธิ์อีกคนแย่งความรักจากชายคนเดียวข้าทำไม่ได้หญิงคนนั้นก็ไม่ควรถูกเหยียบย่ำเช่นนี้สองฝ่ามือนี้หากเจ้ายังจำความเป็นสามีภรรยาชาติก่อนได้ก็ถือว่าชูหลิงเยาชาติก่อนสั่งสอนสามีหากเจ้าไม่จำจะเอาผิดข้าก็ยอมติดคุกข้าผลักเขาออกแล้วเดินออกนอกตำหนักเห็นชายกระโปรงที่ลนลานแวบหนึ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ข้าไม่ได้สนใจและไม่หันกลับองค์รัชทายาทหม่อมฉันออกมานานแล้วแม่คงเป็นห่วงขอตัวก่อนเพคะด้านหลังมีเสียงเซินเชเวียอย่างไม่ยอมแพ้เจ้าคิดว่าแต่งกับเซียวหลิงจะดีกว่าข้าตรงไหนแค่แม่ทัพคนหนึ่งจะให้เกียรติเจ้าได้แค่ไหนก็ไม่ได้มากนักแค่ใช้ความชอบทางทหารทั้งตัวกลางงานเลี้ยงวังต่อหน้าผู้คนขอพระราชทานสมรสเพื่อแต่งเข้าจวนข้าและขอบรรดาศักดิ์ให้ข้าเท่านั้นเซียวหลิงคุกเข่ากลางตำหนักขอรางวัลจากฝ่าบาทเรื่องเหล่านี้ล้วนถูกกำหนดไว้ลับๆแล้วงานเลี้ยงวังครั้งนั้นฮองเฮานั่งเคียงว่าที่ชายารัชทายาทฮ่องเต้อารมณ์ดีมากข้านั่งข้างมารดาเห็นเซียวหลิงฝั่งตรงข้ามส่วนรัชทายาทเซินเชเวียมาช้าคงใช้ยาทาไปแล้วยังทาแป้งปิดรอยฝ่ามือเงียบงันจ้องทางเซียวหลิงไม่วางตาและในตอนนี้เองฮ่องเต้ตรัสว่าครั้งนี้เซียวชิงมีความชอบใหญ่หลวงเป็นขุนนางผู้มีของราชสำนักเงินทองที่ดินเบี้ยหวัดหรือสิ่งใดก็ตามหากเจ้าต้องการก็บอกมาเจ้าอยากได้อะไรเจิ้นยกให้เจ้าแม้แต่ของล้ำค่าฮ่องเฮาหยิบขนมชิ้นหนึ่งหลุบตามองลูกชายตนเองแวบหนึ่งแม่ก็กุมมือข้าไว้เหมือนกำลังครุ่นคิดเห็นเซียวหลิงก้าวออกมาคุกเข่าอย่างนอบน้อมกล่าวปฏิเสธว่าไม่กล้าแต่ถูกฮ่องเต้เร่งอีกเขาจึงพูดทีและคำหากเป็นเช่นนั้นกระหม่อมมีเรื่องหนึ่งอยากทูลขออะไรหรือฮ่องเต้สนใจทั้งยังสงสัยเล็กน้อยเขากล่าวกระหม่อมเดิมเป็นเด็กกำพร้าได้รับพระคุณใหญ่จากแม่ทัพชูรับไว้ใต้ชายคาเลี้ยงดูในตระกูลชูเป็นบุตรบุญธรรมยังได้รับความเอ็นดูจากคุณหนูและหูหยินกินอยู่ไม่เคยขาดแคลนจึงมีโอกาสสร้างในวันนี้บุญคุณหนักดั่งภูเขาไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรจึงขอฝ่าบาทโปรดเมตตาพระราชทานให้กระหม่อมแต่งเข้าตระกูลชูและมอบบรรดาศักดิ์แก่ภรรยากระหม่อมพระกรุณาล้นพ้น
กระหม่อมซาบซึ้งไม่สิ้นสุดเสียงผลไม้และถ้วยชามถูกดึงจนตกลงมาดังขึ้นทุกคนหันไปมองรัชทายาทเสียอาการน้ำผลไม้เปื้อนครึ่งตัวฮองเฮาถอนหายใจแล้วสายหน้าคนทั้งงานต่างตกตะลึงต้องรู้ว่าเซียวหลิงตอนนี้คือแม่ทัพหนุ่มอนาคตไกลไร้ขีดจำกัดหากเขาอยากแต่งแม้เป็นองค์หญิงก็ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ต่อให้เขาแต่งกับข้าเพราะบุญคุณก็เถอะแต่เขาไม่ใช่เขาขอแต่งเข้าตระกูลฉู่ของข้าเป็นเขยแต่งเข้านั่นหมายความว่าวันหน้าหากข้าไม่พอใจต่อให้เขามียศสูงอำนาจมากข้าก็อย่าได้ข้ารู้สึกมือแม่ที่กุมข้าไว้คลายลงริมฝีปากปรากฏรอยยิ้มพอใจโล่งใจส่วนข้ายังเหม่อมองแผ่นหลังเซียวหลิงนึกถึงตอนเขาส่งข้ากลับบ้านแล้วถูกฝ่าบาทเรียกตัวไปต่อความตกใจและสับสนของข้าเขาเพียงลูบหน้าข้าเหยาๆรอข้ารอจนฮ่องเต้บนที่สูงชะงักก่อนหัวเราะดังฮ่าฮ่าน้ำเสียงเบิกบานอย่างไรเสียฮ่องเต้ก็ต้องมีความระแวงบ้างที่ถามเขาว่าอยากได้รางวัลอะไรก็เพื่อเตือนและทดสอบซ้ำๆเดิมคิดว่าเซียวหลิงอาจขอตำแหน่งสูงหรือหลงลืมตัวแต่ไม่คิดว่าเขาจะขอเป็นเขยตระกูลฉู่นั่นนับเป็นคำขออะไรเสด็จพ่อหลิงเหยาฮ่องเต้โบกมือแล้วบุตรีคนเดียวของฉู่ชิงฉลาดว่องไวสดใสน่าเอ็นดูเป็นคู่ครองที่ดีในเมื่อเจ้าขอมาถึงหน้าเจิ้นก็อนุญาตส่วนบรรดาศักดิ์ด้วยความชอบของตระกูลฉู่และของเซียวหลิงมอบให้ข้าก็สมเหตุสมผลไม่นับว่าเกินไปดังนั้นเซินเชเวียไม่ควรเรียกข้าว่าหลิงเหยาอีกเขาควรเรียกข้าว่าหูหยินขั้นสองที่ฝ่าบาทแต่งตั้งภรรยาขุนนางผู้มีหนิงอันจะวินหูหยินเซินเชเวียคิดได้แล้วทุกอย่างไม่อาจย้อนคืนเมื่อมีราชองค์การสมรสนี้มีพระบิดาเขากดไว้ต่อให้วันหน้าเขาขึ้นครองบัลลังก์ก็ไม่อาจฝืนพระราชประสงค์ของอดีตฮ่องเต้แต่ฮ่องเต้กลับทรงยินดีกำหนดวันแต่งงานของข้ากับเซียวหลิงให้ตรงกับวันที่เขาแต่งชายารัชทายาทถือเป็นมงคลคู่ก่อนพิธีสมรสข้ายังพบเขากับว่าที่ชายารัชทายาทครั้งหนึ่งตอนเซียวหลิงพาข้าไปเลือกร้านเครื่องประดับเซินเชเวียเดินเที่ยวกับว่าที่ชายาเห็นข้าแล้วเหม่อลอยข้ากลับมองไปยังชายารัชทายาทผู้นั้นธิดาไทสื่อซ่งอวินหุยนางเป็นหญิงที่ชัดเจนต่อความห่างเหินของสามีในอนาคตก็สงบนิ่งเมื่อสบตาข้านางก็ยิ้มบางๆและพยักหน้าอย่างเป็นมิตรข้าหลบตาไปเซียวหลิงเสียบปิ่นหยกอันหนึ่งให้ข้าเท่าแก่ช่างเอาใจชมว่าหูหยินงดงามแม้แต่ปิ่นหยกนี้ก็หมองลงเมื่ออยู่บนตัวหูหยินข้าถูกชมจนเขินแต่เซียวหลิงกลับพยักหน้าจริงจังใช่จริงๆเท่าแก่เขาฟังคำประจบของคนอื่นไม่ออกเลยข้าถลึงตาใส่เขาไม่คิดว่าคนสุขุมเสมอจะมีด้านเด็กเช่นนี้ถูกถลึงตาก็ยังไม่เข้าใจก้มลงคิดว่าข้าจะกระซิบหน้าโมโหข้าเขย่งจูบติ่งหูเขาเบาๆวางเงินซื้อปิ่นนั้นไว้ท่ามกลางคำอวยพรของเท่าแก่ข้าร้องตกใจเมื่อถูกเซียวหลิงอุ้มขึ้นอายจนซุกหน้าในอกเขาไม่กล้ามองใครเป็นช่วงปลายหนาวต้นวสันต์สรรพสิ่งฟื้นคืนฤดูกาลลงดังงามผู้คนรอบข้างเห็นหนุ่มสาวเพิ่งมีรักต่างหัวเราะเอ็นดูเซียวหลิงอุ้มข้าเช่นนั้นภูมิใจเหมือนชนะศึกใบหน้าเต็มไปด้วยความสุขผ่านร้านค้าผ่านรถม้าผ่านผู้คนที่เดินผ่านและผ่านเซินเชเวียผู้โดดเดี่ยวเพราะนี่คือสมรสพระราชทานและเป็นขุนนางใหม่ผู้รุ่งโรจน์งานจึงคึกคักมากพอดีกับรัชทายาทแต่งชายางานมงคล2 งานจัดพร้อมกันชั่วขณะหนึ่งถนนเมืองหลวงเต็มไปด้วยสีแดงเมื่อถึงฤกษ์งามสามีภรรยากราบกันแล้วเข้าห้องหอเซียวหลิงกอดข้าไว้เหมือนกลัวจะมีใครแย่งข้าไล่สหายที่มาจะหยอกห้องหอออกไปหมดไม่ให้รบกวนข้าแล้วค่อยๆเปิดผ้าคลุมหน้าเห็นข้าแต่งหน้าแดงงามสวมมงกุฎหงส์และผ้าคลุมไหล่ยิ้มให้เขาลมหายใจเขาสะดุดขอบตาชื้นเล็กน้อยกอดข้าแน่นซุกหน้าที่ซอกคอข้าหัวเราะเบาๆข้านึกว่าชาตินี้จะเสียยาวๆไปแล้วเขาคิดเสมอว่าหากจะแต่งกับข้าต้องมีเกียรติยศติดตัวมีเกี้ยว8 คนหามจึงคู่ควร
ดังนั้นเขาจึงกัดฟันจากไป3 ปีรบในสนามรบฆ่าศัตรูอย่างกล้าหาญแต่กลับเปิดโอกาสให้ผู้อื่นฉวยเอาโชคดีที่ยังไม่สายเกินไปลำคอข้าถูกเขาทำให้คันจนมึนที่ทันใดนั้นฝ่ามือหนาก็ปิดตาข้าไว้เหยาๆต้องเรียกว่าสามีเทียนมังกรหงไหวระริกผ้าแดงห้อยลงกลิ่นหอมอบอวลข้ากับเซียวหลิงออกจากจินหลิงหลังจากนั้น3 เดือนฝ่าบาททรงกังวลว่าพวกป่าเถื่อนแดนใต้จะก่อเรื่องจึงสั่งส่งทหารไปประจำไม่ให้ถอนกำลังชาติที่แล้วโอรสบุญธรรมที่ขึ้นครองราชย์หลังเซินเชเว่ยตายก็เปลี่ยนไม่ได้จึงเลือกแม่ทัพเก่งอย่างเซียวหลิงก็ดีพ่อแม่ข้าอายุมากแล้วเว่นเยียนก็เก็บของเรียบร้อยจึงย้ายกันไปทั้งบ้านใช้บ้านปลายอย่างสงบวันที่จากไปฟ้ามีฝนโปรยบางๆหมอกจางคลุมอยู่รัชทายาทกับชายารัชทายาทมาส่งแทนฝ่าบาทต่างก็เป็นคู่แต่งงานใหม่เซินเชเว่ยดูเงียบลงอีกชายารัชทายาทพูดปลอบใจอย่างเหมาะสมหลายคำข้ากับเซียวหลิงขอบคุณทีละคนแล้วขึ้นม้าขึ้นรถออกเดินทางลมค่อยๆพัดขึ้นอีกพัดม่านผ้าขึ้นท่ามกลางลมฝนพรำข้ากับเซินเชเว่ยสบตากันแต่สิ่งที่เห็นก็แค่เงาพร่าเลือนข้าคิดว่าเราคงไม่พบกันอีกแต่3 ปีให้หลังฮ่องเต้สวรรคตฮ่องเต้ใหม่ขึ้นครองราชย์ข้ากับเซียวหลิงกลับจินหลิงรายงานตัวเวลานั้นอดีตชายารัชทายาทที่เป็นฮองเฮาแล้วมาหาข้านางยังคงเหมาะสมและสง่างามเพียงอิ่มเอิบขึ้นมากดูท่าคงใช้ชีวิตไม่เลวหลายปีนี้เป็นผู้ช่วยที่ดีข้างกายเซินเชเวียดูแลวังหลังเป็นที่ยกย่องเสมอไม่มีใครไม่ชมความใจกว้างของนางแม้แต่เลือดสนมให้สามีก็ไม่ตระหนี่เลยเมื่อพบข้านางชงชาให้ถ้วยหนึ่งเปล่าว่าเปิ่นกงรู้วันนั้นเจ้าตั้งใจให้เปิ่นกงไปเห็นภาพนั้นเพราะหวังดีไม่อยากให้เปิ่นกงถูกหลอกไม่ว่าด้วยเหตุผลใดเปิ่นกงควรขอบใจเจ้าชาตินี้ข้าไม่ได้เป็นฮองเฮาจึงพ้นคำด่ามากมายอยู่แดนใต้อย่างอิสระข้ายิ้มแล้วสายหน้าแต่เหนียงก็ยังแต่งมิใช่หรือตอนนั้นวิธีของเซินเชเวียน่ารังเกียจจริงก่อนถูกนางกำนันพาไปตำหนักข้างข้าสั่งสาวใช้ล่อส่งอวินหุ้ยตามมาดังนั้นบทสนทนาของเซินเชเวียกับข้าวันนั้นนางได้ยินหมดแต่นางก็ยังแต่งดังที่ฝ่าบาทตรัสเปิ่นกงต้องดิ้นรนอยู่ใต้มือแม่เลี้ยงได้เป็นชายารัชทายาทก็คือทางออกที่ดีที่สุดแล้วต่อให้รู้เปิ่นกงก็ยังเต็มใจเพราะใครบ้างไม่ชอบชีวิตหรูหราสบายส่วนเซินเชเวียจะรักนางหรือไม่สำคัญนางก็ไม่ได้รักเซินเชเวียเช่นกันไม่ใช่หรือดังนั้นหลายปีนี้นางจึงเลือกสนมให้เซินเชเวียอย่างไร้กังวลทำหน้าที่ฮองเฮาของตนตามขั้นตอนแม้เซินเชเวียอยากพบข้านางก็จัดการให้อย่างรอบคอบม่านมุกถูกเปิดออกข้าเงยหน้ามองเซินเชเวียยืนอยู่ตรงนั้นฝ่าบาทเสด็จมาพอดีหม่อมฉันกำลังคุยเรื่องเก่ากับหนิงอันจวินฮูหยินนางจับมือข้าไว้ไม่ปล่อยและไม่มีท่าทีจะถอยออกไปเซินเชเวียอยากพบข้านางปฏิเสธไม่ได้แต่นางอยู่ต่อเพื่อปกป้องความปลอดภัยของข้าจริงๆข้ารู้ถึงความหวังดีและความจำใจของนางจึงตบหลังมือนางเบาๆลุกขึ้นคารวะหม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาทคำว่าหม่อมฉันผู้มีสามีแล้วทำให้ก้าวของเซินเชเวียชะงักเขายิ้มขมหลิงเหยาเจ้าจำเป็นต้องทำร้ายใจเจิ้นถึงเพียงนี้หรือการเวลาผ่านไปแล้วสิ่งที่ย้อนกลับไม่ได้ก็ย้อนกลับไม่ได้ข้ารู้นิสัยเซินเชเวียดีสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดคือชื่อเสียงกษัตริย์ครั้งนี้ไทเฮายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาก็ไม่กล้าทำอะไรข้าอีกเพียงแต่มองข้าที่เปล่งปลั่งยิ่งกว่าชาติก่อนเขาไม่ใจและเจ็บแปลบเจ้าไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะดูแลเจ้าได้ดีถึงเพียงนี้แม้ถูกข่มด้วยโทษตายก็ยังกัดฟันไม่ยอมปล่อยข้าเงยหน้าขึ้นอย่างร้อนรนโทษตายอะไรเจ้าจะทำอะไรเขาเซียวหลิงไม่ได้ทำผิดอะไรเซินเชเวียจะลงโทษเขาแทนเพราะข้าร้อนใจมากจนลืมชั้นสูงต่ำวิ่งออกไปท่ามกลางเสียงตกใจของฮองเฮาเฉียดผ่านเขาไปแต่กลับชนกำแพงเนื้อชายคนนั้นโอบข้าไว้อย่างระวังทั้งแปลกใจทั้งปวดใจวิ่งเร็วเช่นนี้ถ้าชนจนเจ็บจะทำอย่างไรข้ามองชัดว่าคนที่กอดข้าเป็นใครขอบตาแดงขึ้น
เซียวหลิงน้ำตาข้าไหลไม่หยุดเขาปวดใจแทบแย่ปลอบไปเช็ดน้ำตาไปไม่ร้องแล้วชนเจ็บใช่ไหมหรือข้าคุยงานกับฝ่าบาทนานไปเจ้ารอจนร้อนใจหรือมาให้ข้าดูว่าหน้าผากเจ็บไหมเขาพูดเสียงอ่อนโยนแต่ข้าได้สติขึ้นมาเซินเชเวียหลอกข้าเขาไม่ได้ลำบากเซียวหลิงข้าหันกลับไปมองเซินเชเวียดูอ้างว้างแต่ฝืนยิ้มไม่ออกหลิงเหยาตอนนี้เจิ้นยอมตายใจแล้วเจ้าแต่งกับเขาไม่ใช่เพราะเจิ้นอย่างน้อยก็ไม่ใช่มานานแล้วแต่เพราะเจ้ารักเซียวหลิงจริงๆข้ามืดวูบร่างอ่อนลงล้มลงไปเสียงแตกตื่นดังไม่ขาดเมื่อตื่นอีกครั้งข้านอนอยู่บนเตียงแล้วได้ยินหมอหลวงรายงานทั้ง3 คนฝ่าบาทเหนียงแม่ทัพเซียวไม่ต้องกังวลฮูหยินเพิ่งตั้งครรภ์ได้2 เดือนอีกทั้งเดินทางมายังจินหลิงเหน็ดเหนื่อยร่างกายจึงอ่อนเพลียเท่านั้นเสียงใจการถูกชนแตกดังขึ้นมีทั้งความดีใจและตกใจทั้งยังมีความไม่อยากเชื่อแม้แต่ข้าก็อึ้งเพราะชาติก่อนข้าคิดมาตลอดว่าร่างกายข้ามีลูกไม่ได้แต่ตอนนี้กลับถูกบอกว่าตั้งครรภ์แล้วคนที่มีลูกไม่ได้ในชาติก่อนคือใครกันแน่คำตอบชัดเจนอยู่แล้วปีฉางชิงที่3ห้องเต้ใหม่ที่มีสนมมากมายก็ยังไร้ทายาทเซินเชวี่ยืนแข็งอยู่ที่เดิมมองข้าถูกเซียวหลิงกอดด้วยความดีใจฮองเฮาแสดงความยินดีส่วนตัวเขาเหมือนคนนอกเห็นข้ายิ้มที่มุมปากครอบครัวอบอุ่นเขาทำอะไรลงไปกันแน่เขาทำให้ข้าชาติก่อนถูกคอรหาจนสิ้นถึงขั้นในใจยังเกิดความแค้นต่อข้าดังนั้นชาตินี้เขาจึงทิ้งข้าไปแต่งหญิงอื่นทำลายความผูกพันระหว่างเราเขาคิดว่าทำเช่นนี้คือแก้ไขให้ถูกต้องแต่ตอนจบของเรื่องกลับบอกเขาที่แท้คนมีลูกไม่ได้คือตัวเขาเองข่าวว่าฮ่องเต้มีโรคหลับก็ยังแพร่ออกไปไม่ใช่เพราะข้าแต่เพราะชาติก่อนเขามีข้าเป็นฮองเฮาเพียงคนเดียวจึงเป็นเรื่องแน่นอนที่ทุกคนโยนสาเหตุมีลูกไม่ได้มาที่ข้าแต่ชาตินี้ฮองเฮาใหม่จะกว้างเสมอไม่ขัดขวางเขารัสนมแต่วังหลังก็ยังไม่มีโอรสธิดาเกิดมาเวลาผ่านไปนานทุกคนย่อมรู้สาเหตุเองคำเย้อเย้ยอ้อมแพร่ในหมู่ชาวบ้านเหมือนคำคอรหาที่ข้าเคยได้รับในชาติก่อนเพียงแต่ชาตินี้ตกบนหัวเซินเชเวียทั้งหมดสุดท้ายเขาทนรับความกระทบกระเทือนไม่ไหวหรืออาจเพราะตรอมใจมานานแล้วร่างกายจึงป่วยบ่อยจนเมื่อข้าได้ยินข่าวเขาอีกครั้งก็เป็นข่าวเศร้าว่าฮ่องเต้สวรรคตใน7 ปีต่อมาฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ก่อนวัยเป็นเรื่องใหญ่แต่ดีที่ฮองเฮาได้รับบุตรจากราชวงศ์มาเลี้ยงไว้แล้วสั่งสอนอย่างดีแม้ยังเยาว์วัยอยู่บ้างก็ขึ้นครองราชย์ก่อนกำหนดมีไทเฮาและไทฮวงไทเฮาว่าราชการหลังม่านจึงไม่เกิดปัญหาใหญ่ตอนนั้นลูกสาวข้าอายุ6 ขวบแล้วเห็นข้าเหม่อไปครู่หนึ่งนางจับมือข้าแล้วถามซื่อๆแม่รู้จักอดีตฮ่องเต้หรือข้าได้สติแล้วสายหน้าน้ำเสียงเรียบเฉยไม่เกี่ยวข้องกันกลับขู่ลูกว่าทำการบ้านเสร็จหรือยังวันนี้พ่อเจ้ากลับมาถ้าถูกทดสอบแล้วตอบไม่ได้จะโดนตีนะนางรีบเบะปากกุมหัวแล้ววิ่งหนีไปพอดีเซียวหลิงลงจากม้ากลับบ้านถือดอกไม้ป่าช่อหนึ่งเดินมาหาข้าฮูหยินดอกไม้ที่หนานซานบานอีกแล้วดูสิข้าเก็บมาให้เจ้าสวยไหมดอกไม้บานแล้วหรือข้ามองไปฤดูใบไม้ผลิมาถึงอีกปีสรรพสิ่งเต็มไปด้วยชีวิตเขียวชอุ่มสดใสเป็นลางดีข้ายิ้มตอบว่าสวยมาก